สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการกำจัดแมลงวีขนหรือ drain flies นะคะ สิ่งที่ควรรู้ก็คือ บ้านเกิดของมันคือเมือกในท่อ แมลงวีขนไม่ได้มาจากนอกบ้าน แต่จะวางไข่และเติบโตเป็นตัวอ่อนในเมือกชีวภาพ ที่เกิดจากเส้นผม เศษอาหาร และสบู่อับชื้นที่เกาะอยู่ภายในถ้อยน้ำทิ้ง ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้แมลงกลับมาใหม่ได้นะคะ สิ่งที่ควรรู้ข้อต่อมาก็คือ การฉีดสเปรย์ฆ่าแมลงทำลายได้แค่ตัวที่บินอยู่เท่านั้น แต่ไม่สามารถกำจัดไข่และตัวอ่อนนับร้อยที่ฝังตัวอยู่ในเมือกเหนียวภายในท่อได้ ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้แมลงกลับมาใหม่ กลายเป็นปัญหาเรื้อรังในอนาคตได้นะคะ สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ ห้ามเทสารเคมีรุนแรง หรือน้ำยาเปิดท่อบ่อยๆนะคะ สารเคมีเข้มข้นอาจทำลายท่อพลาสติกและมักจะทำลายแค่พื้นผิวไม่สามารถกำจัดเมือกที่อยู่ลึกๆได้อย่างถาวรอีกอย่างก็คืออย่าละเลยการทำความสะอาดทางกายภาพโดยใช้อุปกรณ์ช่วยในการกำจัดเมือกที่เกาะให้เป็นการทำความสะอาดทางกายภาพนะคะข้อแนะนำก็คือกำจัดเมือกด้วยน้ำเดือดและการขัดถูค่อยๆเทน้ำเดือดลงในท่อและใช้แปรงทำความสะอาดท่อหรือไฟบรัชขัดเมือกเหนียวที่เกาะผนังท่อออกไปอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งใช้สารชีวภาพย่อยสลายโดยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดท่อที่มีเอนไซม์หรือแบคทีเรียที่มีประโยชน์เพื่อย่อยสลายเมือกอินทรีย์ซึ่งเป็นอาหารของตัวอ่อนในระยะยาวได้หวังว่าทุกท่านเมื่อฟังแล้วจะนำไปปรับใช้กันนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วได้ประโยชน์ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ